ก็ในบทเรียนของเราวันนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงเนื้อหาในหนังสือของเราหนังสืออากีดะตุลมุสลิมีนซึ่ง เป็นหนังสือที่ได้ทำการรับรองความถูกต้องแม่นยำของหนังสือเล่มนี้โดยคณะอุซูลุดดีนมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรกรุงไคโรประเทศอียิปต์เราได้เดินทางมาถึงคำถามข้อที่5 قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وببركاته في الدارين آمين ما معنى التوحيد هو إفراد القديم من المحدث كما قال الإمام الجنيد ومراده بالقديم الله الذي لا بداية له والمحدث المخلوق قال تعالى ليس كمثله شيء وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل فقال إيمان بالله ورسوله رواه البخاري คำแปลพี่น้องครับอะไรคือความหมายของเตาฮีดคนบ้านเราเรียกเพียนเป็นเตาฮีดนะอะไรคือความหมายของเตาฮีดนะเราเรียกเตาฮีดนะอะไรคือความหมายของเตาฮีดก่อนอื่นนี้เราจะต้องรู้ก่อนว่าคำว่าความหมายนี้หมายถึงสิ่งที่ถูกประสงค์โดยกับมันนั่นแหละความหมายแต่ก็ถ้าบอกความหมายนี้คืออะไรความหมายคือสิ่งที่ถูกประสงค์โดยกับมันนั่นคือความหมายอัลมะนะฮุวะมาอุนิยบิฮิความหมายก็คือสิ่งที่ถูกประสงค์โดยกับมันดังนั้นเมื่อเขาตั้งคำถามว่าอะไรคือความหมายของเตาฮีดอะไรคือความหมายของเตาฮีดหมายความว่าเมื่อพูดคำว่าเตาฮีดนี้เขาประสงค์อะไรกับคำว่าเตาฮีดอะไรคือสิ่งที่ถูกประสงค์กับคำว่าเตาฮีดคำตอบพี่น้องครับท่านอิหม่ามจูเนดอิหม่ามอัลจูเนดอัลบักดาดีนะท่านอิหม่ามอัลจูเนดอัลบักดาดีนี่พี่น้องครับแกจะให้คำตอบกับเราซึ่งท่านอิหม่ามอัลจูเนดอัลบักดาดีนี้นะครับแกนั้นเกิดในศตวรรษที่4ก็คือปีที่300กว่าเกิดในศตวรรษที่4ซึ่งท่านอิหม่ามอัลจูเนดอัลบักดาดีนั้นท่านเป็นหัวหน้าของบรรดาคนซูฟี
เป็นหัวหน้าของบรรดาคนตะซาวุฟในยุคนั้นและก็เป็นหัวหน้าของบรรดาคนวาลีในยุคนั้นท่านอิหม่ามอัลจุเนดอัลบักดาดีคำตอบท่านอิหม่ามคำตอบที่เราจะตอบว่าเตาฮีดคืออะไรนี้พี่น้องครับเป็นคำตอบที่ได้มาจากการตอบของท่านอิหม่ามอัลจุนัยดอัลบักดาดีซึ่งคำตอบนี้ได้ทำการกล่าวเอาไว้กับคำตอบนี้โดยท่านอิหม่ามอัลกุชัยรีในหนังสือริซาละห์อัลกุชัยรียะห์ของท่านท่านได้ยกคำพูดของท่านอิหม่ามจุเนดมาทำการอธิบายว่าเตาฮีดการให้ความเอกะกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى การให้ความเป็นหนึ่งกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้นไม่ถึงอะไรเตาฮีดนี่ถ้าเราที่แปลง่ายๆนี่มันแปลว่าการให้ความเป็นหนึ่งการให้ความเป็นหนึ่งกับอัลลอฮ์เช่นการให้ความเป็นหนึ่งกับอัลลอฮ์นี่คืออะไรล่ะท่านอิหม่ามจุเนดอัลบักดาดีท่านได้ตอบว่าอัตเตาฮีดุของใครใส่บาริตว่าอัตเตาฮีดีนั้นพี่น้องแก่ด้วยแหละใครใส่บาริสบาวาโยใส่สระกัสรอโยที่ตัวดาลนี่แก่ด้วยอัตเตาฮีดุهو إفراد القديم من المحدث ความว่าเตาฮีดก็คือการให้ความเป็นหนึ่งการให้ความเอกะกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คือการให้ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮ์คือการให้ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮ์ผู้ทรงมีมาตั้งแต่เดิมจากการคลายเหมือนกับสิ่งที่เพิ่งมีก็คือมัคลุกก็คือการให้ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พระองค์นั้นผู้ทรงมีมาตั้งแต่เดิมจากการคลายให้ความบริสุทธิ์นั้นจากการคลายเหมือนกับมัคลุกคำว่าผู้ทรงมีมาตั้งแต่เดิมนี้ไม่ถึงไรพี่น้องครับพี่น้องเขียนฮีดหนึ่งเขียนว่าไม่ถึงผู้ทรงมีโดยไม่มีจุดเริ่มต้นมีโดยไม่มีจุดเริ่มต้นมีผู้ทรงมีโดยไม่มีจุดเริ่มต้นมีให้แก่การมีของพระองค์ผู้ทรงมีโดยไม่มีจุดเริ่มต้นมีให้แก่การมีของพระองค์นี่ความหมายของคำว่ามีมาตั้งแต่เดิมพระองค์ผู้ทรงมีมาตั้งแต่เดิมหมายถึงผู้ทรงมีโดยไม่มีจุดเริ่มต้นมีให้แก่การมีของพระองค์พี่น้องเขียนเพิ่มไปเลยครับอธิบายเพิ่มไปเลยคือการมีของพระองค์นั้น
ไม่ถูกนำนาโดยการไม่มีมาก่อนคือการมีของพระองค์นั้นไม่ถูกนำนาโดยกับไม่ถูกนำนาโดยกับการไม่มีมาก่อนนะฉะนั้นคำว่าอัลลอฮฺตะอาลามีมาตั้งแต่เดิมนี้ไม่ถึงอัลลอฮ์นั้นพระองค์คือผู้ทรงมีโดยไม่มีจุดเริ่มต้นให้แก่การมีของพระองค์หมายความว่ามีอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไม่มีเทเริ่มมีเนาะหมายความว่าพรือละมีอัลลอฮ์ไม่มีเทเริ่มมีนี้คือการมีของอัลลอฮ์นั้นไม่ถูกนำหน้าโดยการไม่มีมาก่อนไม่เหมือนกับเรานี่การมีของเรานี่ถูกนำหน้าโดยไม่มีก่อนเทปะมาเราจีนิกะกันนั้นไม่เราที่ฉะนั้นการมีของเรานี้ถูกนำหน้าโดยไม่มีนะทีนี้การมีของเรานี้มีจุดเริ่มต้นมีก็คือวันที่เราเกิดอัลลอฮ์ล่ะเมื่อเรานี้มีจุดเริ่มต้นมีบ่เรานี่เขาเรียกว่าเพิ่งมีไม่ใช่มีตั้งแต่เดิมอัลลอฮ์ล่ะอัลลอฮ์นี่มีมาตั้งแต่เดิมไม่ความว่าหรืออัลลอฮ์มีมาตั้งแต่เดิมไม่ความว่ามีอัลลอฮ์นั้นไม่มีจุดเริ่มต้นมีอัลลอฮ์ไม่มีจุดเริ่มต้นมีไม่ความว่ามีอัลลอฮ์นั้นไม่ถูกนำหน้าโดยการไม่มีไม่เหมือนเรานะอันนั้นความหมายของคำว่าผู้ทรงมีตั้งแต่เดิมฉะนั้นคำว่าเตาฮีดนี้ไม่ถึงอะไรท่านอิหม่ามจุเนดอัลบักดาดีบอกว่าคือการให้ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮ์ผู้ทรงมีมาตั้งแต่เดิมให้พระองค์นั้นบริสุทธิ์จากการคลายเหมือนกับบรรดาสิ่งที่เพิ่งมีวงเล็บว่ามักลุกสิ่งที่เพิ่งมีก็คือพวกเรานี่แหละคือสิ่งที่มีโดยมีจุดเริ่มต้นมีคือสิ่งที่มีที่ถูกนำหน้าโดยการไม่มีมาก่อนนั่นคือสิ่งที่เพิ่งมีทีนี้พี่น้องครับสิ่งที่เพิ่งมีนี้สิ่งที่เพิ่งมีนี้ถ้าที่ให้เรานับนี่นับไปต่อรื้อนุกาไม่หมดนับไปต่อชาวนุกาไม่หมดนับไม่หมดจากความเทมันมากนั้นแต่ว่าด้วยความมากนี้นี่สิ่งที่เพิ่งมีนี่ถึงว่ามากหรือกะดิสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มหรอกหนึ่งก็คือสิ่งที่เป็นรูปร่างของเพิ่งมีนี่เป็นรูปร่างสองก็คือคุณลักษณะของสิ่งที่เป็นรูปร่างโตนี้คือสิ่งที่มีรูปร่างเห็นไหมล่ะนี่สิ่งที่เป็นรูปร่างทีนี้สีน้ำตาลที่อยู่บนโตนี้คือลักษณะของสิ่งที่เป็นรูปร่างใบไม้คือสิ่งที่เป็นรูปร่างสีเขียวเทโปโยบนใบไม้คือคุณลักษณะของสิ่งที่เป็นรูปร่างคือคุณลักษณะของใบไม้ต้นไม้สีน้ำตาลต้นไม้สีน้ำตาลตัวของต้นไม้นั้นนั่นคือสิ่งที่เป็นรูปร่างสีน้ำตาลที่อยู่บนต้นไม้จะสีน้ำตาลที่อยู่ที่ต้นไม้ความแข็งที่อยู่ที่ต้นไม้นั่นคือคุณลักษณะของสิ่งที่เป็นรูปร่างคุณลักษณะของต้นไม้ฉะนั้นถ้าหากว่าจะให้เรานับถ้าหากว่าจะให้เรานี้ทำการนับสิ่งที่เพิ่งมีนะนับไปต่อรื้อนุกะไม่หมดแต่ถึงว่ามาพรือกะดิสิ่งที่เพิ่งมีนี่แบ่งออกเป็นสองอย่างหรอกหนึ่งก็คือสิ่งที่เป็นรูปร่างสองก็คือสิ่งที่
เป็นคุณลักษณะของสิ่งที่เป็นรูปร่างฉะนั้นเมื่อบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลานี้พระองค์ทรงบริสุทธิ์จากการคลายเหมือนกับบรรดาสิ่งที่เพิ่งมีความหมายก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ญาติของพระองค์นั้นไม่เป็นรูปเป็นร่างญาติของพระองค์นั้นไม่ใช่คุณลักษณะของสิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างนะพี่น้องครับที่นี่พอเรามาแล่สิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างนี่พี่น้องครับนะพอเรามาแล่สิ่งที่เป็นรูปเป็นร่างนี้เราก็จะประจักษ์ทันทีเลยว่าสิ่งที่เป็นรูปร่างนี่พี่น้องครับแบ่งออกเป็นสองชนิดหนึ่งก็คือสิ่งที่เป็นรูปร่างที่มีกายหยาบคือสามารถจับต้องได้ด้วยมือของเราสองสิ่งที่เป็นรูปร่างที่มีกายละเอียดคือไม่สามารถจับต้องได้ด้วยมือของเรานะสิ่งที่เป็นรูปร่างที่เป็นกายหยาบสามารถจับต้องได้ด้วยมือของเรายกตัวอย่างเช่นโต๊ะเช่นต้นไม้เช่นตัวเราเช่นก้อนหินเช่นแผ่นดินอันนี้เราจับต้องได้ด้วยมือนะสิ่งที่เป็นรูปร่างที่มีกายละเอียดไม่สามารถจับต้องได้ด้วยมือเช่นลมเช่นแสงสว่างเช่นความมืดนะนี่อันนี้ไม่สามารถจับต้องได้ด้วยมือเราเพราะกายของมันละเอียดตัวมันละเอียดนะฉะนั้นเมื่อพูดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ไม่ใช่เป็นรูปเป็นร่างนี้ก็หมายถึงว่าพระองค์นั้นก็ไม่ดังนั้นเมื่อพูดว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่เหมือนกับสิ่งใดนี้ก็พระองค์นั้นก็คือไม่ใช่ผู้ที่มีรูปร่างที่มีกายหยาบนะเหมือนกับแผ่นดินเหมือนกับต้นไม้เหมือนกับเราที่สามารถจับต้องได้ด้วยมือและพระองค์นั้นไม่ใช่ผู้ที่มีรูปร่างที่มีกายละเอียดที่ไม่สามารถทำการจับต้องได้ด้วยมือเช่นลมไม่ใช่เช่นความมืดไม่ใช่เช่นแสงสว่างไม่ใช่ดังนั้นใครที่จินตนาการว่าอัลลอฮฺตะอาลาคือแสงสว่างนั่นเขาไม่รู้จักอัลลอฮ์ทีเพราะสิ่งที่เขาจินตนาการนั้นนั่นคือมัคลุกอยู่เลยนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างนะโดยเหตุนี้พี่น้องครับท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ท่านได้กล่าวว่ามันกาลอินนะซิฟาติลลาฮิมุฮดะซะตุนเอาตะวักกะฟะฟีฮาเอาชักกะฟะฮุวะกาฟิรุนบุคคลใดก็ตามที่เขากล่าวว่าแท้จริงแล้วคุณลักษณะของอัลลอฮ์นั้นมุฮดะซะตุนเพิ่งมีเอาตะวักกะฟะหรือว่าเขาหยุดฟีฮาในเรื่องดังกล่าวนั้นเขาว่ากูไม่รู้เขาว่ากูไม่รู้ว่าสิฟัตอัลลอฮฺตะอาลาคุณลักษณะของอัลลอฮฺตะอาลานี้มันไม่กูไม่แรงเอาชักกะหรือว่าเขาไม่มั่นใจเขาว่าสิฟัตอัลลอฮฺตะอาลานี้มันเพิ่งมีว่ามันมีมาตั้งแต่เดิมฟาฮัวกาฟิรุนเขาตกเป็นกาเฟรดังนั้นนี่คำพูดของท่านอิหม่ามอัลจุเนดอัลบักดาดีคำว่าเตาฮีดนั่นคือการให้ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากการใคร่เหมือนกับบรรดาสิ่งที่เพิ่งมีนะครับดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลานี่ไม่ใคร่เหมือนซาตของอัลลอฮฺตะอาลาแก่นแท้ของอัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ใคร่เหมือนกับแก่นแท้ของเราแก่นแท้ของเรานี่เป็นรูปร่างแก่นแท้ของเรานี่เป็นตัวเป็นตน
แต่แก่นแท้ของอัลลอฮ์ล่ะไม่ใครเหมือนกับเราไม่เป็นตัวไม่เป็นรูปร่างสิฟาตของเรานี้นะมีการเปลี่ยนแปลงสิฟาตของเรามีสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไหมไม่ได้ติดตัวเรามาตั้งแต่เดิมบางคุณลักษณะของเรามันก็เปลี่ยนแต่แรกผมเราสีดำพอนานๆไปผมเราสีขาวมันเปลี่ยนนะทีนี้อัลลอฮ์ล่ะคุณลักษณะของพระองค์นั้นมีมาตั้งแต่เดิมไม่เกิดขึ้นไม่เพิ่งเกิดคุณลักษณะของอัลลอฮ์ตะอาลานั้นไม่เปลี่ยนแปลงนะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้เนาะที่นี่พี่น้องครับดังนั้นเราต้องระวังในเรื่องนี้นะเราจะต้องให้ความบริสุทธิ์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องอีมานว่าพระองค์นั้นไม่คล้ายไม่เหมือนกับบรรดาสิ่งที่เพิ่งมีนี้เดี๋ยวบอกแล้วว่าสิ่งที่เพิ่งมีนี้นะมีอยู่สองอย่างหรอกมีสิ่งที่เป็นรูปร่างและก็คุณลักษณะของสิ่งที่เป็นรูปร่างนะดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ไม่เป็นตัวไม่เป็นรูปเป็นร่างด้วยเหตุนี้ท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวคำพูดหนึ่งซึ่งได้ทำการรายงานโดยเจ้าของหนังสืออัลคิซอลบอกว่ามันกล่าวอันนัลลอฮะจิสมุนลากัลอัจซามิกะฟะบุคคลใดก็ตามที่เขากล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นยิสมเป็นรูปเป็นร่างเนาะเขากล่าวว่าเขานั้นกล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นรูปร่างลากัลอัจซามไม่เหมือนรูปร่างในด้วยเขาว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นรูปร่างแต่ไม่เหมือนรูปร่างในกาฟารอตกเป็นกาเฟรเพราะอะไรเพราะคุณลักษณะการเป็นรูปร่างนั้นคือคุณลักษณะของมัคลุกเข้าใจไหมนั่นคือคุณลักษณะของมนุษย์คือคุณลักษณะของมัคลุกนะดังนั้นผู้ใดก็ตามที่กล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปร่างและเขารู้ว่าคำว่ารูปร่างนั้นหมายถึงอะไรรูปร่างนี่พี่น้องครับรูปร่างนี้หมายถึงอัลมุรักกะบุมินจุซอัยนิฟะอักษรสิ่งที่ถูกประกอบมาจากสองส่วนหรือมากกว่านั้นนั่นแหละรูปร่างนี่แหละคือความหมายของรูปร่างถ้าเขากล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปร่างโดยที่เขารู้ว่ารูปร่างนั้นแปลว่าสิ่งที่ถูกประกอบมาจากสองส่วนหรือมากกว่านั้นถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวว่าไม่เหมือนรูปร่างในก็ดีทั้งที่เขารู้ว่ารูปร่างแปลว่าสิ่งที่ถูกประกอบมาจากสองส่วนหรือมากกว่านั้นถ้าหากว่าเขายังบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปร่างนั้นถือว่าตกมุตัดตั้งกันถ้าหากว่าบุคคลหนึ่งกล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลานี้เป็นยิสมเป็นรูปร่างสมมุติเนาะแต่เขาไม่เข้าใจว่ารูปร่างแปลว่าพรือเช่นพันเพื่อนพี่น้องว่าอย่างกันนะคนไม่เข้าใจว่ารูปร่างแปลว่าพรือนี่อย่างแรกเช่นฝรั่งนะพวกฝรั่งมันบ้านเรามันถามว่ากินข้าวภาษาไทยนี้แปลว่าพรือถึงคนนั้นคนที่สอนให้มันมันก็สอนให้พูดคำพูดหนึ่งนะเช่นคนหนึ่งก็สอนให้กับฝรั่งคนนั้นว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปร่างฝรั่งนั้นเข้าใจว่าคำที่มันพูดว่าอัลลอฮฺเป็นรูปร่างนั้นแปลว่าอยากข้าวเข้าใจไหมนั่นหากฝรั่งนั้นถ้าเป็นคนอิสลามนี่ไม่ต้องมุรตัดเพราะมันไม่เข้าใจว่าเป็นรูปร่างนั้นคืออะไรเข้าใจไหมนั่นแต่ถ้าหากว่าคนหนึ่งเข้าใจดีเด้นี่ว่ารูปร่างคือสิ่งที่ถูกประกอบมาจากสองสัดส่วนโรวนี่คือรูปร่างนี่คือรูปร่างนี่คือรูปร่างแล้วไปกล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปเป็นร่างนั้นถือว่าตกมุตัดถึงแม้ว่าจะกล่าวว่าเป็นรูปร่างที่ไม่เหมือนกับรูปร่างในก็ดีนี่ท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลได้กล่าวไว้แบบนี้บุคคลใดก็ตามที่เขากล่าวว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นรูปเป็นร่างไม่เหมือนกับรูปร่างในกาฟารอเขาต้องเป็นกาเฟรเพราะอะไรพี่น้องครับเพราะอีกเหตุผลหนึ่งท่านอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล
ท่านได้กล่าวไว้เช่นเดียวกันแกว่าอัลอัสมาอุมะคูซะตุนมินัชชะรีอะติวัลลุกะติแกว่าบรรดาชื่อเรียกต่างๆนี้มะคูซะตุนมินัชชะรีอะติวัลลุกะมันได้ถูกเอามาถูกยึดมาเรียกถูกใช้มาเรียกถูกใช้ชื่อเรียกนั้นนะเอามาจากหลักการศาสนาหรือเอามาจากภาษาเอามาจากหลักภาษาเนาะทีนี้ยกตัวอย่างเช่นคำว่านะคำว่าอัสศอลาคำว่าอัสศอลาอัสศอลานี่ถ้าเราเอาความหมายของมันมาจากหลักภาษาอัสศอลาแปลว่าอัดดุอาอุบิค็อยรินอัสศอลาแปลว่าการขอดุอาให้ประสบกับความดีงามถ้าหากว่าเอาความหมายของมันมาจากหลักภาษาแต่คำว่าอัสศอลาคำเดียวนั่นแหละถ้าเราเอาความหมายของมันมาจากหลักการศาสนาอัสศอลาแปลว่าแปลว่าอะไรพี่น้องครับแปลว่าอักวาลุนวะอัฟอาลุนนะแปลว่าบรรดาคำพูดแปลว่าบรรดาการกระทำนะมุฟตาตาฮะตนเทโทกเริ่มบิดตักบีรีโดยการตักบีรตุลอิรอมวะมุขตาตามะตนบิดตัสลีมและโทกปิดถ่ายโดยการให้สลามนั้นถ้าเอาความหมายของอัสศอลามาจากหลักการศาสนาอัสศอลาแปลว่าบรรดาคำพูดบรรดาการกระทำเทโทกเริ่มต้นโดยการตักบีรตุลอิรอมและสิ้นสุดโดยการให้สลามแต่ถ้าเอาความหมายของคำว่าอัสศอลามาจากหลักภาษาอาหรับแปลว่าการขอดุอาให้ประสบกับความดีงามโทรศัพท์จะเอาความหมายจากศาสนาได้ไหมไม่ได้เพราะศาสนาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องโทรศัพท์แต่ว่าหลักภาษากำหนดว่าโทรศัพท์นี่แปลว่านี่และนี่เดี๋ยวเราถืออยู่นี่แหละโทรศัพท์เข้าใจไหมนั่นฉะนั้นเชอเรียกสิ่งหนึ่งนี่พี่น้องครับเทมาของมันนี่บางทีก็มาจากหลักการศาสนาบางทีก็มาจากหลักของภาษาทีนี้คำว่ายีเซมคำว่ารูปร่างนี่พี่น้องครับเทมาของมันนี่มาจากไหนมาจากหลักภาษาฉะนั้นพอเราลบไปเลยหลักภาษานี้ภาษาอาหรับเขาบัญญัติไว้ว่าอัลจิสมุมาตารอมาตุรุกกิบะมินจุซไอนีฟาอัคตารอคำว่ายีเซมคำว่ารูปร่างนี้หมายถึงสิ่งที่ถูกประกอบกับมันมินจุซไอนีมาจากสองสัดส่วนฟาอัคตารอหรือมากกว่านั้นนั่นความหมายของคำว่ายีเซมฉะนั้นเมื่อคนหนึ่งพูดคำว่ายีเซมในฐานะเทโรโยเลวายีเซมแปลว่าโรโยเลวารูปร่างนี่แปลว่าสิ่งที่ถูกประกอบมาจากสองสัดส่วนเป็นอย่างน้อยเมื่อเขาไปบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นยีเซมนี้ถือว่าตกมุรตัดเป็นคนกาเฟรทันทีถึงแม้เขาจะบอกว่าฉันนี้ผลิตความไม่ขึ้นมายีเซมสำหรับฉันนี้แปลว่ามีแปลว่ามีแปลว่าผู้เทมีแปลว่าเมาจูดแต่ถ้าหากว่าคุณรู้มาแล้วว่ายีเซมแปลว่ามาตุรุกกิบามินจุซไอนีฟาอักตัดศาสนาไม่อนุมัติให้ไม่อนุโลมให้ถือว่าตกมุตตัดการที่คุณไปผลิตความไม่นั้นอันนั้นไม่ได้ทำให้คุณพ้นจากการถูกหุกมว่าตกมุตตัดฉะนั้นสำคัญพี่น้องครับและต่อและจุดประสงค์ของท่านอิหม่ามยูเนดโดยคำว่ากอดีมอิฟรอดุลกอดีมีคำว่ากอดีมนี้กอดีมแปลว่าผู้ทรงมีตั้งแต่เดิมประสงค์ของท่านอิหม่ามยูเนดโดยคำว่ากอดีมคืออัลลอฮ์ทรงมีโดยการมีของพระองค์ไม่มีจุดเริ่มต้นนี่เราอธิบายมาแล้วเดียวและสิ่งที่เพิ่งมีขึ้นมาคือมักโลกสิ่งที่ถูกสร้างฉะนั้นเมื่อพูดว่าอัลลอฮ์ตะอาลานี้
บริสุทธิ์จากการคลายเหมือนกับบรรดาสิ่งที่เพิ่งมีก็แสดงว่าเหมือนอย่างที่ท่านอิหม่ามอัลมัดอิบนุฮัมบัลและก็ท่านอิหม่ามซุนนุนอัลมิสรีได้กล่าวไว้ว่ามะฮมาตะซาวรตะบิบาลิกฟัลลอฮุบิคิลาฟิซาลิกอย่างไรก็ตามที่ท่านจินตนาการในสมองของท่านว่าอัลลอฮ์น่าจะเป็นพนันอัลลอฮ์น่าจะเป็นพันนี้ฟัลลอฮุบิคิลาฟิซาลิกอัลลอฮ์ตะอาลานั้นพระองค์ไม่คลายไม่เหมือนโดยกับบรรดาสิ่งที่ท่านจินตนาการนั้นที่นี่พี่น้องครับถ้าหากว่าเราพิจารณาไปตอนนี้เราจะพบว่าบรรดามัคลุกบรรดาสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างขึ้นมานี้บางสิ่งนี้อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้มันมีขนาดใหญ่บางสิ่งอัลลอฮ์ให้มีขนาดเล็กบางสิ่งอัลลอฮ์ให้มีขนาดปานกลางฉะนั้นอัลลอฮ์นั้นบริสุทธิ์จากการมีขนาดอัลลอฮ์ไม่ได้มีขนาดใหญ่ไม่ได้มีขนาดเล็กไม่ได้มีขนาดปานกลางเมื่อเราแลสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างเราจะพบว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างนี้มันอยู่ในสถานที่หนึ่งฉะนั้นอัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงมีโดยที่พระองค์นั้นไม่ได้อยู่ณสถานที่ใดๆสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมันอยู่ณทิศหนึ่งบางสิ่งอยู่ข้างบนบางสิ่งอยู่ข้างหลังบางสิ่งอยู่ข้างหน้าบางสิ่งอยู่ข้างหลังบางสิ่งอยู่ข้างซ้ายบางสิ่งอยู่ข้างฟ้าฉะนั้นอัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงมีโดยที่พระองค์นั้นไม่ได้อาศัยอยู่ณทิศใดๆไม่ได้อาศัยอยู่ข้างบนไม่ได้อาศัยอยู่ข้างหลังไม่ได้อาศัยอยู่ข้างหน้าไม่ได้อาศัยอยู่ข้างหลังไม่ได้อาศัยอยู่ข้างขวาไม่ได้อาศัยอยู่ข้างซ้ายท่านอิหม่ามอบูญะฟัรอัตตอฮาวีเมื่อ1,200 กว่าปีที่แล้วท่านได้กล่าวว่าตะอาลาอานิลฮุดูดวัลกอยาตอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้นพระองค์บริสุทธิ์จากการมีขนาดวัลกอยาตบริสุทธิ์จากการมีจุดสิ้นสุดบาลายเรานี้มีทั้งหมดมีจุดสิ้นสุดฐานาสุดเต็มนั้นฐาลังสุดเต็มนี้ฐาข้างนี้สุดเต็มนั้นฐาข้างนี้สุดเต็มนี้นี่ก็เรียกจุดสิ้นสุดอัลลอฮ์ไม่ได้มีจุดสิ้นสุดปานนี้เรานี่จุดสิ้นสุดเราเทียมนี้เวลาเรานั่งนี่โยเทียมนี้อัลลอฮ์ไม่ได้มีจุดสิ้นสุดปานนี้เพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างไม่ได้เป็นตัวเป็นตนไม่สามารถจินตนาการถึงอัลลอฮ์ได้วัลอาร์กานิวัลอาฎออิวัลอะดาวาตอัลลอฮ์ตะอาลาบริสุทธิ์จากการมีด้านต่างๆบาลายของเรานี่มีทั้งหมด4 ด้านมีด้านหน้าด้านหลังด้านขวาด้านซ้ายตัวเรานี่มีด้านหน้าด้านหลังด้านขวาด้านซ้ายด้านบนด้านหลังอัลลอฮ์บริสุทธิ์จากการมีด้านปานนี้วัลอาฎออิอัลลอฮ์ตะอาลาบริสุทธิ์จากการมีอวัยวะใหญ่ๆอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีมือไม่มีมือไม่มีอวัยวะมืออัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีอวัยวะใบหน้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีอวัยวะตีนอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีอวัยวะข้างโครงอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีอวัยวะหน้าแข็งไม่มีวัลอาดาวาตอัลลอฮ์ตะอาลาบริสุทธิ์จากการมีอวัยวะเล็กๆอัลลอฮ์ตะอาลาไม่มีฟันไม่มีเหงือกไม่มีลิ้นไม่มีตาไม่มีหูไม่มีลูกนิ้วอัลลอฮ์บริสุทธิ์จากการมีอวัยวะเล็กๆลายะฮวีฮิลจิฮาตุสิตุกะซาอิริลมุบตะดาตบรรดาทิศทางฮอดนั้นไม่ได้ห้อมล้อมอัลลอฮ์เหมือนกับบรรดาสิ่งถูกสร้างอย่างเราที่ถูกห้อมล้อมอยู่ในทิศทางฮอดนี่ท่านอิหม่ามอบูญะฟัรอัตตอฮาวีได้กล่าวไว้เมื่อ1,200 กว่าปีที่แล้วทิศทางฮอดนั้นไม่ได้ห้อมล้อมอัลลอฮ์ฉะนั้นอัลลอฮ์ไม่ได้อยู่ข้างบนสูงไม่ได้อยู่ข้างหลังไม่ได้อยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างหลังไม่ได้อยู่ข้างขวาไม่ได้อยู่ข้างซ้ายไม่มีเลยไม่ได้อยู่ณสถานที่ใดๆไม่ได้อยู่ณทิศใดๆโดยเหตุนี้แหละอัลลอฮฺตะอาลาเลยกล่าวว่านี่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าไลชัยซูเราะตัชชูรออายะห์ที่11อัลลอฮ์ว่าไม่มีสิ่งใดคล้ายเหมือนกับพระองค์คำอธิบายของอายะนี้นี่คือคำอธิบายที่เราได้กล่าวมาข้างหน้านั่นแหละคือคำอธิบายที่เราได้กล่าวมาข้างหน้านั่นแหละโดยเหตุนี้
ท่านอิหม่ามอบูญะฟัรอัตตอฮาวีท่านเลยกล่าวว่าว่ามันวะซฟัลลอฮะบิมะนันมินมะอานิลบะชัรและบุคคลใดก็ตามที่เขาได้ให้คุณลักษณะกับอัลลอฮ์บิมะนันโดยคุณลักษณะหนึ่งหรอกมินมะอานิลบะชัรจากบรรดาคุณลักษณะของมนุษย์เอาลักษณะมนุษย์ไปให้อัลลอฮ์เพียงลักษณะเดียวหรอกเช่นเอาการเคลื่อนไหวไปให้กับอัลลอฮ์เอาการขึ้นไปให้กับเขาเอาการขึ้นไปให้กับอัลลอฮ์เขาเอาการลงไปให้กับอัลลอฮ์เขาเอาการเคลื่อนไหวไปให้กับอัลลอฮ์เขาเอาการหยุดนิ่งไปให้กับอัลลอฮ์อันนี้เอาลักษณะเดียวหรอกเขาเอาการมีเทโยไปให้กับอัลลอฮ์เอาลักษณะเดียวหรอกไปให้กับอัลลอฮ์จากลักษณะของมนุษย์ว่ามันวะซฟัลลอฮะบิมะนันมินมะอานินบะชัรฟะกอดกะฟะรแท้จริงแล้วเขาได้ตกเป็นคนกาเฟรฉะนั้นนี้เราต้องระวังท่านซัยยิดุนาอาลีกัรรอมัลลอฮุวะญะฮะท่านได้กล่าวว่าซะยัรจิอุกอมุนมินฮาซิฮิลอุมมะห์อินดักติรอบิสซาอะห์กุฟฟารันไซนาอาลีว่าต่อไปนี้ไกลๆวันกิยามะห์นี้คนกลุ่มหนึ่งจากอุมมะห์ประชาชาตินี้คนกลุ่มหนึ่งหรอกฮีทหนึ่งหรอกไม่มาคนกลุ่มหนึ่งจากอุมมะห์ประชาชาตินี้จะกลับกลายไปเป็นคนกาเฟรมีชายคนหนึ่งที่ฟังคำพูดของไซนาอาลีก็ถามไซนาอาลีว่ากอลารอจุลนชายคนนั้นก็ถามว่ายาอามีรัลมุมินีนโอผู้ซึ่งเป็นผู้นำแห่งบรรดาคนอีมานกุฟรุฮุมบิมาซาพวกเขาตกเป็นกาเฟรได้ไรกันเทตันบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งไกลๆวันกิยามะห์นี่จะมีคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มหน่อยๆฮิตนี่จะกลับกลายไปเป็นคนกาเฟรพวกเขาตกเป็นคนกาเฟรนั้นโดยสาเหตุไรอาบิลอิฮดาซีอัมบิลอิงกาพวกเขาตกเป็นกาเฟรโดยการผลิตสิ่งไม่ขึ้นมาผลิตหลักการศรัทธาไม่ขึ้นมาผลิตสิ่งไม่ขึ้นมาที่มันขัดแย้งกับหลักการศาสนามายังซูฮดยังเซรอกาอาตโบนีวาฮอกเฮอัมบิลอิงกาหรือพวกนี้เป็นกาเฟรโดยการปฏิเสธนี่คนทำไซนาลีฟะกาลไซนาลีกล่าวว่าบัลบิลอิงกาคนพวกนี้นี่ตกศาสนากลายไปเป็นคนกาเฟรโดยการปฏิเสธยุงกิรูนาคอลิกอฮุมพวกเขาทำการปฏิเสธพระเจ้าของพวกเขาผู้สร้างพวกเขาพอปฏิเสธนี้ฟายาซีฟูนะฮูพวกเขาได้ทำการให้คุณลักษณะกับอัลลอฮ์บิลจิสมีว่าเป็นรูปร่างวัลอาดออิและให้คุณลักษณะกับอัลลอฮ์ว่ามีอวัยวะพวกเขาไปบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีมือที่เป็นองค์ประกอบของซาตพวกเขาไปบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีใบหน้าที่เป็นองค์ประกอบของซาตพวกเขาไปบอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีหน้าแข็งที่เป็นองค์ประกอบของซาตนี่ไซนาลีว่าคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มน้อยๆไกลๆวันกิยามะห์นี้จะกลับไปตกเป็นกาเฟรอีกครั้งหนึ่งโดยสาเหตุสิ่งนี้วัลอียาซุบิลลาห์ขออัลลอฮ์ตะอาลาคุ้มครองเราท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่าการงานใดที่ดีเลิศที่สุดนบีเราถูกบรรดาซอฮาบะห์ถามว่าการงานใดเป็นการงานที่ดีเลิศที่สุดแล้วท่านก็ตอบว่าท่านนบีตอบว่าอีมานุบิลลาฮิวะรอซูลิฮิรอวาฮุลบุคอรีความว่าคือการอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นี่งานที่ดีที่สุดที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับมันการที่เรามีอีมานที่ถูกต้องต่ออัลลอฮ์ตะอาลามีอีมานที่ถูกต้องต่อรอซูลของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาอีมานของเราให้เราพยายามเรียนเรื่องอีมานนี่แหละเพื่อเราจะได้มีอีมานที่ถูกต้องเมื่อเรามีอีมานที่ถูกต้องแล้วเราก็ขอให้อัลลอฮฺตะอาลานี้ให้เราจบชีวิตลงในสภาพที่เป็นผู้ที่มีอีมานที่ถูกต้องเพราะการมีอีมานที่ถูกต้องนี้
เป็นสิ่งที่จะมาการันตีว่าเราจะได้เป็นชาวสวรรค์ของอัลลอฮ์แน่นอนเพราะการมีอีมานที่ถูกต้องนี้เป็นสิ่งที่จะมาการันตีว่าถ้าหากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาให้เราลงนรกนั้นเราก็ไม่อยู่ในนรกตลอดกาลและตลอดไปบุคคลคนหนึ่งนี้ถ้าหากว่าเขามีความดีมากกว่าความชั่วเพียงแค่เสี้ยวเดียวนี่พี่น้องครับความดีของเขามากกว่าความชั่วเพียงแค่เสี้ยวเดียวนี่มากกว่าฮิตเดียวนี่อัลลอฮฺตะอาลาให้เขาเข้าสวรรค์เลยไม่ต้องลงนรกนะแต่ทำหรือละให้ความดีที่เราทำวันนี้มายังที่เราทำวันนี้ฮัจญีที่เราทำวันนี้นาบวชที่เราทำวันนี้ซอดาเกาะห์ที่เราทำวันนี้นี่มันมีผลบนตาฉังในวันกิยามะห์ทำหรือละก็โดยการรักษาอีมานให้ถูกต้องเพราะถ้าหากว่าอีมานไม่ถูกต้องก็ให้ทำความดีมาแค่ไหนความดีของเราที่ทำนั้นก็ไม่ได้นักไม่ได้มีผลบนตาฉังในวันกิยามะห์อัลฟาติฮะอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนإياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغيرين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وخصوصا لمشايخنا ولأصولهم ولفروعهم إلى يوم الدين ولمن أوصانا وأوصيناه بالدعاء ولذوي الحقوق علينا أجمعين اللهم أحينا مؤمنين وأمتنا مسلمين وثبتنا على طريقة أهل السنة والجماعة من الأشاعرة والماتريدية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ก็อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รับฟังอยู่ในห้องไลน์นะครับผมนี้ก็มีการเรียนการสอนกีตาบนะครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์จันทร์พุธฮัดนะครับและก็ทุกคืนหัวเช้านี้ที่7:00ถึงที่8เรื่อยๆกลางคืนก็ตั้งแต่ที่8:15 นาทีจนกระทั่งถึงที่9:15 นาทีพี่น้องที่สนใจที่เข้าฟังกีตาบนะครับพี่น้องเข้าไปในห้องไลน์กลุ่มฟังกีตาบออนไลน์โปรโนโคโกพี่น้องที่เข้ารวมฟังกีตาบนี้สามารถที่จะให้เชื้อได้เลยนะครับตอนนี้จะมีทีมงานที่เขาจะคอยเพิ่มพี่น้องเข้าไปในอีกห้องนึงนะครับซึ่งเป็นห้องฟังกีตาบออนไลน์จากโปรโนโคโกพร้อมกับเด็กๆโปรโนนะครับฝั่งซ่อนเด็กพี่น้องที่อยู่ที่บ้านก็ได้ฟังกีตาบไปด้วยนะครับการแจ้งเพื่อทราบเพื่อว่าพี่น้องจะได้รับประโยชน์ตรงนี้รวมกันนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์